สงครามโลกครั้งที่2ถือเป็นสงครามแห่งเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์แห่งยุคในขณะนั้นที่มีการใช้งานสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆขึ้นมามากกว่าสงครามครั้งใดๆในประวัติศาสตร์ทุกฝ่ายต่างก็แสวงหาวิธีการและสร้างสรรค์อาวุธใหม่ๆเพื่อใช้โจมตีศัตรูบางครั้งก็ประสบความสำเร็จแต่บางครั้งก็ล้มเหลวเช่นเดียวกับอาวุธทั้ง7ชิ้นที่คิดค้นขึ้นมาด้วยรูปลักษณ์หรือวิธีการใช้งานที่แปลกประหลาดอย่างไม่น่าเชื่อจะมีอะไรบ้างไปติดตามกันครับ1. ระเบิดค้างคาวสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นปี 1942 ดร. ไลเทิล เอส. อาดัมส์ทันตแพทย์จากเพนซิลเวเนียได้ส่งจดหมายถึงทำเนียบขาวพร้อมกับแนวคิดเกี่ยวกับอาวุธที่เขาเชื่อว่าสามารถสร้างหายนะให้กับญี่ปุ่นได้โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเดินทางไปยังถ้ำคาร์ลสแบดในรัฐนิวเม็กซิโกข้อเสนอของอดัมส์คือการติดตั้งอุปกรณ์จุดไฟไว้กับค้างคาวแล้วทิ้งอาวุธมีปีกนี้ลงมาจากเครื่องบินแค่ฟังดูก็รู้สึกแปลกประหลาดแล้วแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือข้อเสนอแนะดังกล่าวกลับได้รับการอนุมัติด้วยเหตุผลบางประการและส่งมอบให้กองสงครามเคมีของกองทัพบกดำเนินการแนวคิดเบื้องหลังระเบิดค้างคาวก็คือการนำค้างคาวที่ติดตั้งอุปกรณ์ที่จุดไฟได้แบบจับเวลาไปปล่อยเหนือบ้านเมืองในประเทศญี่ปุ่นซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเมื่อปล่อยค้างคาวลงมาจากเครื่องบินพวกมันจะกระจัดกระจายไปทุกทิศทางและไปเกาะอยู่ตามชายคาบ้านเรือนหรือร้านค้าต่างๆเมื่ออุปกรณ์จุดไฟทำงานก็จะก่อให้เกิดพายุเพลิงครั้งใหญ่ความคิดดังกล่าวตามทฤษฎีแล้วก็ถือว่าสมเหตุสมผลเนื่องจากค้างคาวชอบอาศัยอยู่ตามชายคาบ้านเรือนและที่มืดหากติดตั้งอุปกรณ์จุดไฟจับเวลาไว้กับพวกมันได้แผนการนี้ก็อาจจะได้ผลจริงด้วยเหตุนี้ทั้งกองทัพบกและกองทัพเรือของสหรัฐต่างก็ทุ่มเงินหลายล้านดอลลาร์และใช้ความพยายามหลายต่อหลายครั้งไล่จับค้างคาวจนได้จำนวนหลายพันตัวเพื่อทำให้แนวคิดประหลาดนี้เกิดขึ้นจริงแต่ในที่สุดโครงการระเบิดค้างคาวก็ถูกยกเลิกไปในปี 1944 ในขณะที่เจ้าของความคิดก็ยังยืนยันว่าระเบิดค้างคาวของเขามีพลังทำลายล้างได้มากกว่าระเบิดปรมาณูที่ทิ้งลงที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิเสียอีกแถมพลเรือนก็ยังเสียชีวิตน้อยกว่า 2. ปืนใหญ่ลมเยอรมนีในปี 1943 กองทัพอากาศสหรัฐเข้าร่วมกับอังกฤษในการทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ในเมืองต่างๆของเยอรมนีโดยมีเป้าหมายเป็นโรงงานโกดังสินค้าและศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งผลให้กองทัพเยอรมันต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงต่างจากฝ่ายพันธมิตรที่สามารถผลิตเครื่องบินกับรถถังด้วยอัตราที่รวดเร็วเพื่อตอบโต้สถานการณ์ดังกล่าวอดอล์ฟ ฮิตเลอร์กับมือขวาคนสำคัญโยเซฟ เกเบิลจึงประกาศสร้างอาวุธมหัศจรรย์อาวุธขั้นสูงที่สามารถทำให้ศัตรูของฝ่ายพันธมิตรหวาดกลัวแต่เนื่องจากช่วงเวลานั้นเยอรมันกำลังขาดแคลนทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมเหล็กและโลหะอื่นๆทั้งยังขาดแคลนนักบินจนอาจกล่าวได้ว่าอาวุธส่วนใหญ่สร้างขึ้นมาจากความสิ้นหวังด้วยเหตุนี้อาวุธมหัศจรรย์บางส่วนจึงไม่ได้ออกมายอดเยี่ยมในทางปฏิบัติจริงตามที่คิดเอาไว้ตัวอย่างที่ชัดเจนคือปืนใหญ่ลมอาวุธต่อต้านอากาศยานที่ไม่ได้มีไว้ยิงกระสุนปืนแต่ใช้ยิงระเบิดอากาศที่เกิดจากการบีบอัดไนโตรเจนกับไฮโดรเจนด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อยิงเครื่องบินของศัตรูให้กระเด็นออกไปจากน่านฟ้าโดยระหว่างการทดสอบปืนใหญ่ลมสามารถหักไม้กระดานออกเป็น2ท่อนได้จากระยะ200 เมตรแต่ระหว่างการใช้งานจริงที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวบนสะพานข้ามแม่น้ำเอลเบอร์ปืนลมราคาแพงของฮิตเลอร์กลับกลายเป็นของไร้ค่าไปในที่สุด 3. โครงการฮาบาคุตฐานทัพอากาศลอยน้ำสหราชอาณาจักรในช่วงปีแรกของสงครามโลกครั้งที่2เรือดำน้ำของเยอรมันได้สร้างความหวาดกลัวไปทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือทำให้เรือรบของกองทัพเรืออังกฤษกับเรือของพลเรือนต้องจมลงมากมายโดยพื้นที่ที่เสี่ยงภัยมากที่สุดคือช่องว่างกลางมหาสมุทรแอตแลนติกพื้นที่ที่ไม่มีการป้องกันในมหาสมุทรแอตแลนติกเพราะเป็นจุดที่ห่างจากชายฝั่งของอเมริกาหรืออังกฤษเกินกว่าที่เครื่องบินตรวจการจะลาดตระเวนได้ดังนั้นจึงเกิดความคิดที่จะสร้างจุดจอดเรือบรรทุกอากาศยานขนาดใหญ่ไว้บริเวณพื้นที่ดังกล่าวและอาจใช้เป็นสถานีเติมน้ำมันและปล่อยเครื่องบินตรวจการของฝ่ายสัมพันธมิตรได้แต่เนื่องจากเหล็กและทรัพยากรอื่นๆมีไม่เพียงพอนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษคนหนึ่งจึงเสนอวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์มากกว่าขึ้นมานั่นคือการสร้างฐานทัพอากาศลอยน้ำซึ่งทำจากน้ำแข็งขึ้นมาโด
ด้วยความช่วยเหลือจากนักชีววิทยาโมเลกุลนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษเจฟฟรีย์ไพร์ก็สามารถประดิษฐ์ไพครีตวัสดุกันกระสุนที่ทำจากน้ำแข็งและเยื่อไม้ขึ้นมาได้สำเร็จโดยไพร์วางแผนสำหรับโครงการนี้เอาไว้ว่ามันจะเป็นป้อมปราการลอยน้ำที่มีความยาว1ไมล์หรือ 1.6 กิโลเมตรและมีน้ำหนัก 2.2 ล้านตันตัวฐานทัพมีความหนาเพียงพอที่จะต้านทานตอร์ปิโดได้และภายในเป็นโถงกว้างสำหรับเก็บเครื่องบินกับเรือขนาดเล็กยิ่งไปกว่านั้นความเสียหายใดๆที่อาจเกิดขึ้นก็สามารถซ่อมแซมได้อย่างรวดเร็วด้วยน้ำแข็งโดยระหว่างดำเนินโครงการได้มีการสร้างแบบจำลองขนาด 1,000 ตันเพื่อทดสอบบนทะเลสาบแห่งหนึ่งในรัฐแอลเบอร์ตาประเทศแคนาดาแต่เมื่อการออกแบบแล้วเสร็จเตรียมที่จะก่อสร้างจริงโครงการนี้กลับเป็นหมันไปในทันทีเพราะมีการคิดค้นถังเชื้อเพลิงที่สามารถบรรจุเชื้อเพลิงได้มากขึ้นทำให้เครื่องบินลาดตระเวนบินได้ในระยะทางที่ไกลกว่าเดิมไม่จำเป็นต้องมีฐานทัพลอยน้ำอีกต่อไป 4. ระเบิดหนูสหราชอาณาจักรอุปกรณ์สายลับนี้พัฒนาโดยฝ่ายบริหารปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษหรือ SOE โดยฝ่าย SOE จะซุกซ่อนระเบิดไว้ในทุกสิ่งที่สามารถสอดแนมเข้าไปในฝั่งศัตรูได้ไม่ว่าจะเป็นขวดไวน์งานไม้แกะสลักและแม้กระทั่งซากหนูที่ตายแล้วโดยเจ้าหน้าที่ฝ่าย SOE ในกรุงลอนดอนจัดหาซากหนูตายมา100ตัวโดยอ้างว่าเป็นการทดสอบในห้องแลบจากนั้นพวกเขาก็ยัดระเบิดพลาสติกเข้าไปและส่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในฝรั่งเศสที่ถูกเยอรมนียึดครองตามแผนการนั้นพวกเขาจะต้องนำหนูระเบิดนี้ไปวางไว้ในจุดที่ใกล้กับบอยเลอร์หรือหม้อไอน้ำของโรงงานและรถไฟเพื่อล่อให้ทหารเยอรมันที่ไม่ทันระวังตัวหยิบซากหนูที่ตายนั้นโยนลงในหม้อไอน้ำเพื่อทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่แต่แผนการดังกล่าวเป็นเพียงการคาดเดาเพราะจะมีสักกี่คนที่หยิบซากหนูโยนลงไปในหม้อไอน้ำซึ่งเป็นแผนที่ดูเหมือนจะขาดความแม่นยำและก่อให้เกิดคำถามว่าจะมั่นใจได้อย่างไรว่าซากหนูระเบิดจะถูกโยนเข้าไปในหม้อไอน้ำได้จริงๆอย่างไรก็ตามฝ่ายนาซีสามารถสกัดจับการขนส่งระเบิดหนูได้สำเร็จและส่งตัวอย่างไปยังโรงเรียนทหารเยอรมันเพื่อฝึกสอนให้นักเรียนนายร้อยคอยระมัดระวังหนูที่เกิดระเบิดได้ซึ่งในรายงานของหน่วย SOE ได้บทสรุปของภารกิจที่ล้มเหลวนี้ว่าอย่างน้อยก็ได้สร้างความหวาดระแวงให้กับทหารเยอรมันเป็นวงกว้างเกี่ยวกับระเบิดหนูที่ไม่มีอยู่จริง 5. แผ่นจันทรัมวงล้อติดระเบิด 6 มิถุนายนปี 1914 วันดีเดย์ที่ฝ่ายพันธมิตรบุกขึ้นฝั่งนอร์มังดีของฝรั่งเศสและสร้างจุดเปลี่ยนที่สำคัญให้กับการรบในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยฝ่ายพันธมิตรวางแผนปฏิบัติการโอเวอร์โหลดเพื่อบุกโจมตีอย่างเต็มรูปแบบในขณะที่ฝ่ายเยอรมันก็ได้สร้างฐานยิงปืนใหญ่ที่มีป้อมปราการยาวหลายร้อยไมล์พร้อมทุ่นระเบิดและสนามเพาะที่เรียกว่ากำแพงแอตแลนติกฝ่ายพันธมิตรคิดค้นอาวุธและเทคโนโลยีใหม่เพื่อเจาะกำแพงแอตแลนติกและบุกเข้าไปในนอร์มังดีซึ่งวิธีแก้ปัญหาที่คิดค้นขึ้นมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยเฉพาะรถถังที่ปรับแต่งมาเป็นพิเศษที่เรียกกันว่าฟันนี่ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานเช่นบางคันจะมีกระบองหมุนที่ช่วยให้จุดชนวนกับระเบิดได้อย่างปลอดภัยขณะที่บางคันก็สามารถขับผ่านสนามเพาะต่อต้านรถถังได้ด้วยการวางกองมัดไม้ถมเป็นสะพานแต่ไม่ใช่ทุกนวัตกรรมที่นำมาใช้ในวันดีเดย์จะประสบความสำเร็จเสมอไปและแผ่นจันทรัมก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่คว้าน้ำเหลวแผ่นจันทรัมเป็นอาวุธที่มีลักษณะเป็นล้อโลหะคู่ขนาดใหญ่ติดตั้งวัตถุระเบิดเอาไว้ซึ่งตามแผนเดิมสิ่งนี้ควรจะถูกปล่อยออกมาจากเรือรบและพุ่งทะยานไปยังชายหาดชนกำแพงป้องกันหรือป้อมปืนเพื่อระเบิดทำลายสิ่งกีดขวางให้แหลกสลายแต่ในความเป็นจริงกลับเกิดปัญหาในการควบคุมให้ล้อกลิ้งไปตามทิศทางที่ต้องการยังไม่รวมถึงกรณีที่บางล้อไม่สามารถกลิ้งไปถึงเป้าหมายได้ปัญหานี้ถือเป็นเรื่องค่อนข้างร้ายแรงที่พบตั้งแต่การทดสอบใช้งานในปี 1943 และ 1944 ก่อนถึงวันดีเดย์ท้ายที่สุดล้อระเบิดแผ่นจันทรัมก็ถูกยกเลิกไปตั้งแต่ช่วงการเตรียมการก่อนถึงวันดีเดย์ 6. สุนัขต่อต้านรถถังสหภาพโซเวียตในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่ 2 สหภาพโซเวียตได้ลงทุนสร้างอาวุธขึ้นมาใหม่ซึ่งอาวุธชิ้นนี้อาจจะดูโหดร้ายสำหรับคนที่รักน้องหมาอยู่สักหน่อยครับเพราะว่ามันคือสุนัขที่ได้รับการฝึกให้ปฏิบัติการก่อการร้ายแบบพลีชีพโดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นการโจมตีรถถังรถหุ้มเกราะและเป้าหมายทางทหารอื่นๆของฝ่ายเยอรมันวิธีการคือสุนัขต่อต้านรถถังเหล่านี้จะสะพายเป้ที่บรรจุวัตถุระเบิดเอาไว้หลายปอนด์ไว้บนหลัง
และมีคันโยกยื่นออกมาจากกระเป๋าเมื่อสุนัขลอดไปใต้ตัวรถถังคันโยกจะถูกกดลงทำให้วัตถุระเบิดทำงานฝ่ายโซเวียตดำเนินการฝึกฝนสุนัขต่อต้านรถถังอย่างเข้มข้นระหว่างปี 1930 ถึง 1946 และมีจำนวนสุนัขที่ได้รับการฝึกฝนมากถึง 40,000 ตัวแต่เมื่อนำมาใช้งานจริงกลับมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ไปถึงเป้าหมายได้เพราะทหารนาซีรับมือกับอาวุธนี้ด้วยการยิงสุนัขที่พบเห็นในสนามรบ 7. ครุมลัฟอุปกรณ์เสริมสำหรับปืนเยอรมนีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เป็นผลงานของเยอรมนีในการสร้างปืนที่สามารถยิงอ้อมไปยังจุดที่เป็นขอบหรือมุมต่างๆได้โดยคุมรัฟจะทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มส่วนโค้งให้กับลำกล้องของปืนไรเฟิล STG-44 หรือ MP44 แบบมาตรฐานคุมรัฟแบ่งออกเป็น2รุ่นได้แก่รุ่นโค้ง30องศาสำหรับยิงไปรอบๆหรือข้ามสิ่งกีดขวางกับรุ่นโค้ง90องศาสำหรับยิงจากภายในรถหุ้มเกราะโดยทั้ง2รุ่นจะมาพร้อมกับกระจกเงาสำหรับเล็งไปที่ปลายลำกล้องที่โค้งงออย่างไรก็ตามผลจากการทดสอบอาวุธของเยอรมันที่ฝ่ายอเมริกันยึดมาได้บ่งบอกว่าอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ทำงานได้ไม่ดีนักเพราะมันทำให้กระสุนหักครึ่งเมื่อแล่นผ่านส่วนลำกล้องโค้งส่งผลให้ระยะและความแม่นยำของอาวุธลดลงอย่างมากอีกทั้งตัวลำกล้องก็หักครึ่งหลังจากยิงไปได้เพียงไม่กี่ร้อยนัดเท่านั้น